ฐานิสตอรี่นำเสนอจันทราสดงตอนอดีตของเขาบท12เจ้าอ๋องโตมาจนป่านนี้ยังไม่เคยถูกคนทำร้ายที่หน้ามาก่อนเย่ซีอูเจ้าถึงขั้นลงมือกับข้าหรือเซียวเซินจดจำได้อย่างรวดเร็วว่านางเป็นใครสีหน้าใกล้จะบิดเบี้ยวเต็มที่เจ้าอ๋องนิสัยโหดเหี้ยมเจ้าคิดเจ้าแค้นหากก่อนหน้านี้ยังติดใจในรูปโฉมของหลิซูซูยามนี้ก็อยากทรมานนางให้ตายนางถึงกับกล้าทำร้ายเขาจะให้คนเล่นงานสตรีไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำผู้นี้ให้ตายใครก็ได้อวีชิงที่ยืนอยู่ด้านข้างรู้สึกแปลกใจมากเช่นกันเขาติดตามเจ้าอ๋องมานานปีย่อมรู้ฐานะของหลิซูซูดีอวีชิงเหลือบมองหลิซูซูแวบหนึ่งด้วยความสนใจก่อนจะรีบขวางเจ้าอ๋องไว้จากนั้นโน้มน้าวด้วยสีหน้าเป็นกังวลท่านอ๋องโปรดบรรเทาโทสนางเป็นบุตรีสายตรงเพียงคนเดียวของเยี่ยวเซี่ยวเจ้าอ๋องเหมือนใกล้จะขาดสติเต็มทีแววตาเขาชั่วร้ายอันตรายวันนี้ข้าต้องการให้นางตายหากหลิซูซูกลัวเขาก็บ้าแล้วตลอดหลายปีที่ออกจากเปลือกมาหลิซูซูเคยหวาดกลัวหลายสิ่งหลายอย่างนางกลัวฝ่ายธรรมะในโลกมนุษย์จะเสื่อมถอยกลัวเด็กเล็กและผู้เฒ่าต้องทนหิวกลัวคนร่วมสำนักดับสูญเป็นฝุ่นควันแต่สิ่งเดียวที่นางไม่กลัวก็คือกากเดนบนโลกใบนี้นางได้ยินชัดเต็มสองหูว่าเจ้าอ๋องทำอะไรกับฐานไถจิ้นและแม่นมของเขาบ้างเป็นครั้งแรกที่นางเข้าใจว่าเหตุใดทุกคนที่มีกระดูกมารสุดท้ายจึงกลายเป็นมารร้ายหากตัวอยู่ในขุมนรกความดีงามและความอ่อนแอมิอาจปกป้องตนเองการเปลี่ยนตนเองเป็นคมดาบนั้นเหตุใดจะไม่ได้เล่าอย่าว่าแต่ฐานไถจิ้นนางเองได้ยินคำพูดพวกนั้นยังอยากจะฆ่าเจ้าอ๋องผู้นี้เลยหลิซูซูเม้มปากแน่นก้มตัวพยุงฐานไถจิ้นบนพื้นขึ้นมาเหนือความคาดหมายอุณหภูมิร่างกายของเด็กหนุ่มยังเยือกเย็นกว่านางเสียอีกในตาดำสนิทของเขาจับจ้องนางเขม็งยามนี้สะท้อนรูปโฉมของนางดวงตาของเด็กหนุ่มนิ่งลึกมองไม่เห็นอารมณ์ใดๆหลิซูซูเห็นเหตุการณ์เมื่อครู่นี้แล้วไม่รู้จะปลอบโยนเขาอย่างไรจึงตัดสินใจปัดหิมะที่ทับถมบนตัวเขาออกอย่างแผ่วเบานางกระซิบเสียงค่อยข้างหูว่าววางใจเถิดเจ้าอ๋องไม่กล้าฆ่าพวกเราหรอกท่านพ่อข้าอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ฐานไถจิ้นยังคงจ้องนางนิ่งครู่ใหญ่จึงหลุบตาลงเสียงของเขาทั้งทุ้มต่ำทั้งแหบพร่าหลิซูซูคิดเพียงว่าเขาถูกดูหมิ่นอารมณ์คงไม่ดีนักเซียวเซินข้าเรียกเจ้าคำหนึ่งว่าท่านอ๋องเจ้ากลับคิดว่าตนเองสามารถหยิบย่ำคนสกุลเย่ของข้าได้ตามอำเภอใจอย่าว่าแต่เจ้าต่อให้เป็นเซียวลินก็ยังต้องคิดดูให้ดีก่อนนางยิ้มมายันมองเจ้าอ๋องสกุลเย่ข้าภักดีต่อเจ้านายรักบ้านเมืองแต่บุคคลที่ภักดีหาเยี่ยงเจ้าไม่ท่านพ่อข้าทำศึกในสมรภูมิ20 ปีก็มิใช่เพื่อให้สกุลเย่รับการดูหมิ่นจากเจ้าเช่นกันฐานไถจิ้นเป็นสามีข้าเจ้าลบหลู่เขาก็เท่ากับลบหลู่ข้าเจ้าลบหลู่ข้าโดยไร้สาเหตุยังไม่ยอมให้ข้าต่อต้านอย่างนั้นหรือสีหน้าของเจ้าอ๋องดำประดุจก้นหม้อแล้วอวีชิงรู้สึกสะใจในคราเคราะห์ของผู้อื่นอยู่บ้างเขากระแอมกระเบากล่าวหนึ่งทีช่วยเติมไฟอีกแรงว่าขอท่านอ๋องโปรดใคร่ครวญด้วยเรื่องในวันนี้เดิมเจ้าอ๋องเป็นฝ่ายลงมือก่อนอีกทั้งด้วยสถาปทุลักทุเลของคุณหนูสามเช่นนี้คนไม่รู้ยังคิดว่าเป็นฝีมือพวกเขาอำนาจทหารของต้าสย่าอยู่ในมือเยี่ยวเซี่ยวใครบ้างไม่รู้ว่าต้าสย่าสงบมั่นคงมา10 กว่าปีล้วนเป็นเพราะเยี่ยวเซี่ยวหากเกิดเรื่องกับบุตรีสายตรงเพียงคนเดียวของเขาแล้วเยี่ยวเซี่ยวโมโหขึ้นมาจนตั้งตัวเป็นกบฏจริงๆเซียวเซินอยากเป็นฮ่องเต้ก็ไม่มีหวังจะได้เป็นแม้แต่ฮ่องเต้ยังกริ่งเกรงสกุลเย่หากเซียวเซินฉลาดสักหน่อยย่อมรู้ว่าเย่ซีอู้มิอาจแต่ต้องไม่เห็นหรือว่าองค์ชาย6 เสียวลินมินจะไม่ชอบเย่ซีอู้แต่ที่ผ่านมาล้วนทำเป็นมองไม่เห็นนางทั้งสิ้นอวีชิงเห็นเจ้าอ๋องยังคงมิอาจกลืนโทสะก้อนนี้ลงไปได้จึงพูดค่อยว่าท่านอ๋องต่อให้ท่านจะสั่งสอนก็ไม่อาจกระทำอย่างเปิดเผยไว้วันหน้าพวกเราค่อยหาโอกาสเถอะเจ้าอ๋องถูกขัดขวางในที่สุดสติและเหตุผลก็กลับมาเขาเค้นรอยยิ้มแค่เรื่องเข้าใจผิดเท่านั้นใบหน้าที่ถูกกระแทกเจ็บระบมเหมือนถูกดึงรั้งสายตาของเจ้าอ๋องชั่วร้ายอันตรายยิ่งหลีซูซูกล่าวตอบย่อมต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดแน่นอนหากคราวหน้ายังกล้าทำอีกช้าเร็วนางต้องหาโอกาสเคี่ยนเจ้าลูกตะภาพเจ้าอ๋องผู้นี้แน่นอนยามมองดูหลิซูซูกับฐานไถจิ้นจากไปแล้วเจ้าอ๋องกุมใบหน้าที่แดงเถือกและยกเท้าถีบเกี้ยวหนึ่งทีอย่างเดือดดาลเย่ซีอู้ข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ในใจหลิซูซูเองก็ไม่มั่นใจนักอันที่จริงนางไม่แน่ใจว่าเยี่ยวเซี่ยวไปแล้วหรือยังแม่ทัพใหญ่เย่ผู้ได้ชื่อว่าเป็นบิดาของนางนั้นทำศึกสงครามอยู่ข้างนอกนานปีน้อยครั้งที่จะห่วงใยบุตรธิดาในความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมเยี่ยวเซี่ยวเชี่ยวชาญการศึกตวัดทวนยาวได้อย่างน่าเกรงขามยิ่ง
กระนั้นเปรียบเทียบกับความใส่ใจที่มีต่อบุตรีที่บอบบางอ่อนแอผู้นี้เขากระตือรือร้นกับการฝึกฝนบุตรชายคนโตที่ความสามารถไม่ธรรมดามากกว่าหลีซูซูพาฐานไถจิ้นเดินไปได้ไม่ไกลก็เห็นเยี่ยวเซี่ยวที่สีหน้าย่ำแย่นางโลงอกเคราะห์ดีที่พยักร้ายไม่กินบุตรแม่ทัพใหญ่เยี่ยมีเคยทำร้ายทั้งครานี้ก็ยังไม่ได้ทอดทิ้งนางอีกด้วยเยี่ยวเซี่ยวขมวดคิ้วซีอูเจ้าหายไปที่ใดมาท่านพ่อข้าถูกกลุ่มคนเบียดออกไปจึงพลัดหลงกับพวกท่านโชคดีที่หนีออกมาได้หลีซูซูเอ่ยตอบเยี่ยวเซี่ยวกวาดตาขึ้นลงพิจารณานางยังคงประหลาดใจกับเรื่องในงานเลี้ยงเย่ซีอูเคยเล่าเรียนวิชากระบี่จริงๆแต่การแสดงออกของนางในวันนี้ต่อให้เป็นบุตรชายคนโตของเขาก็มิอาจเทียบกับนางได้หากไม่ได้บุตรสาวกนอเล็กเกรงว่าวันนี้เขาคงฝรั่งอยู่ในจวนซีวินออกไปแล้วทว่าที่นี่มิใช่สถานที่อันดีในการซักถามพอคิดถึงสัตว์ประหลาดข้างในเหล่านั้นเยี่ยวเซี่ยวพูดขึ้นว่ากลับกันก่อนเถอะในใจเขาหนักอึ้งปีศาจปรากฏกายเกรงว่าความสงบสุขมั่นคง10 กว่าปีนี้ของต้าสยาจะไม่คงอยู่อีกแล้วนี่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ชุนเทาเห็นหลีซูซูแล้วพูดทั้งขอบตาแดงกำว่าคุณหนูบ่าวคิดว่าเกิดเรื่องกับท่านเสียแล้วฮือบ่าวตกใจแทบตายหลีซูซูทั้งขบขันทั้งประทับใจวางใจเธอคุณหนูของเจ้าทั้งโชคดีและดวงแข็งไม่ตายง่ายๆอย่างนั้นหรอกซีสะอึกสะอื้นประคองเตาอุ่นกับชุดคลุมกันลมมาให้ก่อนจะห่อตัวหลีซูซูไว้อย่างแน่นหนาหลีซูซูมีสภาพอเนจอนาถจริงแท้มือขาวเนียนเต็มไปด้วยรอยข่วนเห็นแล้วน่าตกใจเมื่อครู่เพราะหลีซูซูมัวแต่หนีเอาชีวิตรอดจึงไม่รู้สึกเจ็บหนาวจนด้านชาไปหมดบัดนี้อบอุ่นขึ้นแล้วนางจึงได้รู้สึกถึงความเจ็บแปลกทว่ารอบกายอบอุ่นอย่างไรก็ทำให้นางรู้สึกดีขึ้นไม่น้อยฐานไถจิ้นนั่งอยู่ตรงมุมเงียบงันไม่เอ่ยวาจาตั้งแต่จากเจ้าออกมาเขาก็เงียบผิดปกติเด็กหนุ่มไม่แม้แต่จะแซงปั้นท่าอ่านแอน่าสงสารเหมือนที่ผ่านมาเส้นสายบนใบหน้าเยือกเย็นดุจหิมันเดือน12ข้างนอกไม่รู้ว่าในใจเขามีความอัปยศมากกว่าหรือมีความเกลียดชังมากกว่ากันแน่หลีซูซูมองมือของฐานไถจิ้นกระดูกนิ้วมือของเขาถูกเจ้าอ๋องหยิบจนแตกทิ้งลงอย่างไร้เรี่ยวแรงเลือดเนื้อเป็นสีเขียวคล้ำอมม่วงบุคคลยิ่งใหญ่ที่สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วฟ้าดินในอนาคตปีนี้กลับทำได้เพียงใช้ชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความทุกข์แสนสาหัสหลีซูซูเกลียดการกระทำในอนาคตของเขากระนั้นพอคิดถึงสตรีในวังเย็นที่เสียสติความรู้สึกในใจก็สับสนปนเปอย่างเลี่ยงไม่ได้นางท่องคาถาสงบจิตในใจครั้งแล้วครั้งเล่าบอกตนเองว่าอย่าเห็นใจเขาอย่าไปคิดว่าในอดีตเขาพบเจอสิ่งใดมาบ้างท่ามกลางเสียงกีบเท้าม้าดังกุบกับหลีซูซูพลันตระหนักถึงปัญหาข้อหนึ่งจอมมารได้สติรู้ตัวได้อย่างไรกันนะคันช่องสองอดีตมิอาจสะท้อนต้นสายปลายเหตุเช่นนั้นฐานไถจิ้นถูกคนฆ่าตายหรือตายด้วยความบังเอิญคงไม่ใช่ว่าคิดไม่ตกตนเองจึงไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปกระมังพอคิดถึงความเป็นไปได้อย่างสุดท้ายหลีซูซูก็มองใบหน้าด้านข้างอันหม่นหมองของเด็กหนุ่มนางพลันรู้สึกย่ำแย่ไปหมดใบหน้าของฐานไถจิ้นไม่ได้แสดงความเจ็บปวดแต่กลับดูด้านชาเขาคิดอย่างเย็นชาที่เย่ซีอูช่วยเขาจะต้องเป็นเพราะรู้สึกว่าเขาทำให้สกุลเย่ขายหน้าเป็นแน่นางถูกพิษหนอนไหมไวสันไม่ว่าอย่างไรก็ต้องรักษาชีวิตของเขาไว้เขารอให้เย่ซีอูมาคิดบัญชีกับเขาเหมือนเช่นในอดีตย่อหยันว่าเขาเป็นเศษสวะไม่เอาไหนผู้หนึ่งไม่ผิดจากที่คิดเด็กสาวโน้มตัวเข้ามาจริงๆแต่นางมิได้กลด่าเขากลับปลดหยกที่ห้อยเอวอยู่ออกมาอย่างลังเลก่อนจะผูกไว้บนตัวเขาและบอกว่าของสิ่งนี้ให้เจ้าอ๋องเห็นถึงอย่างไรก็ต้องเกรงใจบ้างนี่เป็นของที่ฮ่องเต้พระราชทานให้คุณหนูสามสกุลเย่ในปีที่นางเกิดตอนนั้นแม่ทัพใหญ่เย่ยังอยู่ในสมรภูมิคุณหนูสามสกุลเย่เกิดมาก็ไร้มารดาฮ่องเต้สงสารนางจึงพระราชทานหยกชิ้นนี้ให้มันเป็นสัญลักษณ์แทนฐานะอย่างหนึ่งหลีซูซูพูดต่อให้เจ้าอ๋องชั่วร้ายเพียงใดอีกไม่กี่10 ปีให้หลังก็ต้องกลายเป็นทรายเหลืองกำหนึ่งอยู่ดีไม่แน่ถ้าโชคร้ายหน่อยอาจมีชีวิตไม่ถึงตอนนั้นตอนนี้เจ้าอาจจะยังทำอะไรไม่ได้แต่จะต้องมีชีวิตอยู่ให้นานกว่าเขาอีกนิดอดีตเป็นเพียงอดีตคนที่มีชีวิตอยู่ต้องมองไปข้างหน้าเสมอนางตอบโยนอย่างแข็งทื่อหวังว่าไม่ว่าอย่างไรฐานไถจิ้นจะทำใจได้บ้างหากเขาคิดไม่ตกสรรพชีวิตในสามพิภพจะต้องจมลงสู่ขุมนรกไปด้วยฐานไถจิ้นเม้มริมฝีปากจังหวะที่หลีซูซูเข้ามาใกล้ร่างกายเขาแข็งเกร็งโดยไม่รู้ตัวอยากอยู่ห่างจากนางสักหน่อยกลิ่นหอมของเด็กสาวแผ่อวนไปทั่วรถม้าทำให้คนไม่รู้จะหนีไปที่ใดนิ้วมือเขาสัมผัสถูกหยกประกายแวววาวชิ้นนั้นโดยมิได้ตั้งใจมิอาจแยกแยะว่าอุ่นหรือเย็น
มองจากมุมของฐานไถจิ้นใบหน้าของเด็กสาวสกปรกมอมแมมเรือนผมสีดำแผ่สยายทั้งยังเปียกขึ้นเพราะหิมะที่ละลายนางเช็ดหน้าอย่างไม่ใส่ใจแม้แต่น้อยมือไม้เต็มไปด้วยระเนื่องจากหลังมือขาวกระจ่างคราบเลือดจึงสะดุดตามากเป็นพิเศษนางบาดเจ็บได้อย่างไรฐานไถจิ้นรู้ดีที่สุดเขาจ้องขวัญบนกระหม่อมนางความรู้สึกเสียดสีไม่สิ้นสุดเวียนวนอยู่ในใจเธอช่างโง่งมเพียงใดคนโง่เช่นนี้กลับยังสามารถรอดชีวิตกลับมาได้ไม่บอกก็รู้ว่าดวงดีเพียงใดเขาอยากทำเหมือนในอดีตแซงปั้นท่าอ่อนโยนน่าสงสารคำพูดซาบซึ้งใจในบุญคุณนางเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่เขาถนัดที่สุดทว่าวันนี้ริมฝีปากเขาขยับเล็กน้อยดวงตายังคงเยือกเย็นเฉกเช่นความเย็นชาในกระดูกฐานไถจิ้นหลับตาลงล้มเลิกความคิดตัดสินใจไม่มองนางอีกหลีซูซูพักผ่อน2 วันในที่สุดกำลังวังชาก็ฟื้นฟูกลับมายามนี้ฐานไถจิ้นยังคงถูกขังอยู่ในเรือนตะวันออกอากาศหนาวขึ้นทุกทีหลีซูซูจึงให้คนนำผ้านวมไปให้เขา2 ผืนรอแค่คุณชายรองกับคุณชาย3ของจวนออกไปข้างนอกอีกครั้งความจริงก็จะกระจ่างแล้วพอคิดถึงมือ2 ข้างของเขาแล้วนางก็ทำใจแข็งมิได้ไปรักษาจุดยืนต่างกันไม่อาจมีความเห็นอกเห็นใจมากเกินไปเรื่องนี้ไม่แตกต่างอันใดกับการเลี้ยงทาสไม่สนว่าจะพิการหรือไม่แค่มีชีวิตอยู่ก็พอบางครั้งหลีซูซูก็รู้สึกอึดอัดใจเหมือนกันจะพอคิดถึงป้ายวิญญาณเหล่านั้นกับภูเขาศพมากมายไม่สิ้นสุดนางก็รู้สึกว่าทำใจได้หลีซูซูกังวลว่าวันนั้นตนสังหารพึ่งอัคคีแดงจะทำให้เยี่ยวเซี่ยวเกิดความสงสัยดังนั้นจึงเตรียมข้อแก้ตัวไว้ในใจแต่เนิ่นๆรอให้เยี่ยวเซี่ยวเรียกนางไปสักถามมิคาดว่าเยี่ยวเซี่ยวจะไม่ได้กลับบ้านเลย2 วันนี้เขาล้วนอยู่ข้างนอกสถานการณ์ภายในจวนตึงเครียดขึ้นอย่างไร้สาเหตุบรรยากาศลนลานตื่นกลัวอย่างหนึ่งโอบล้อมเมืองหลวงของต้าสย่าไว้ระหว่างกินอาหารเช้าตู้อีเหนียงพูดขึ้นท่านแม่ทัพไม่ได้กลับจวนมา2 วันแล้วสัตว์ประหลาดนั่นร้ายกาจอย่างที่ผู้คนข้างนอกเล่าลือกันจริงๆหรือเย่หลันอินตอบอีเหนียงถามน้องหญิง3สิน้องหญิง3เคยเห็นมิใช่หรือนางมองไปยังหลีซูซูสีหน้าไม่สู้ดีนักด้วยยังคงโมโหเรื่องที่สินเจ้าสาวของตนเองถูกขโมยไปหลีซูซูพยักหน้ากล่าวร้ายกาจจริงๆดังนั้นช่วงนี้ทุกคนออกไปข้างนอกให้น้อยหน่อยตู้อีเหนียงต่อข้าได้ยินว่าของสิ่งนั้นแพร่มาจากแคว้นโจบ่มเพาะสัตว์ประหลาดพวกนั้นหรือว่าคิดจะเปิดศึก10 กว่าปีก่อนแคว้นโจพ่ายแพ้ยับเยินจึงส่งตัวองค์ชายฐานไถจิ้นมาเป็นตัวประกันทว่าแคว้นโจในวันนี้ไม่เหมือนกับในอดีตแล้วยุติลงครามฟื้นฟูบ้านเมืองแหล่งน้ำตันหญ้าอุดมสมบูรณ์ในขณะที่แคว้นสย่ากลับถูกหิมะน้ำแข็งปกคลุมแคว้นโจจ้องจะโจมตีแคว้นสย่าอยู่แล้วการจู่โจมชายแดนกระทันหันก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้คำพูดนี้ของตู้อีเหนียงทำเอาทุกคนต่างกังวลเล็กน้อยถึงอย่างไรหากเกิดสงครามจริงบุรุษสกุลเย่ก็ต้องเป็นคนแรกที่เข้าสู่สนามรบหูหยินผู้เฒ่าตัดบทตู้อีเหนียงอย่างไม่พอใจสตรีมิพึงวิจารณ์เรื่องบ้านเมืองทรงเดชยังไม่ทันเปิดศึกไม่ควรทำให้ใจคนหวั่นกลัวไปเสียก่อนภายใต้สถานการณ์ซับซ้อนเช่นนี้ผลกระทบทางตรงที่สุดก็คือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่มีต่อฐานไถจิ้นตอนบ่ายวันเดียวกันชุนเถาก็รีบมารายงานหลีซูซูอย่างร้อนใจว่าคุณหนู3 บ่าวไพร่พวกนั้นบอกว่าชื่อจือเป็นดาวหายนะทั้งยังบอกว่าหากแคว้นโจเปิดสงครามกับต้าสย่าท่านแม่ทัพจะตัดหัวชื่อจือเป็นคนแรกเรื่องนี้เป็นความจริงหรือเจ้ากะชุนเถากังวลใจมากในความคิดของเด็กน้อยที่จือเป็นสามีของคุณหนูนางกลัวว่าจะเกิดเรื่องเช่นนั้นขึ้นมือของหลีซูซูที่กำลังเขียนหนังสือหยุดชะงักนางตระหนักเป็นครั้งแรกว่าบางคนอยากใช้ชีวิตอย่างสงบมั่นคงกลับเป็นเรื่องยากถึงเพียงนี้แม้แต่คนที่ไม่รู้เรื่องสงครามในโลกมนุษย์อย่างหลีซูซูยังเข้าใจแคว้นเปิดศึกฐานไถจิ้นต้องกลายเป็นเป้าโจมตีของทุกคนแน่นอนสำหรับแคว้นโจเขาเป็นหมากที่ถูกทอดทิ้ง10 กว่าปีแล้วสำหรับต้าสย่าเขาเป็นเฉลยที่ไม่มีศักดิ์ศรีแม้แต่น้อยหากนางไม่คิดหาทางช่วยเหลือเขาก่อนที่เขาจะเกิดเรื่องก็ต้องคิดหาวิธีถอนกระดูกมันออกมาให้ได้ก่อนจะจากกันถ้าชอบก็ฝากกดติดตามฐานิชสตอรี่กดซับกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป